เจียวปักเซเป็นไรพลาดถึงเนาะไม่เห็นเป็นพี่น้องน้ำลายแตกรอบดึกกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกคนเนาะนี่มาพบมาพออีกแล้วครับช่องเราใบวนามื้อนี้รอบดึกพี่น้องเอ้ยเอาอันมาให้พี่น้องน้ำลายไหลน้ำอีกแล้วมองช้อพี่น้อง FC เอามาฝากคือเก่าพี่น้อง FC ที่ได้ไข่มดแดงเลยพี่น้องเพิ่นได้มองมามพวงแม่ใหญ่เพิ่นเอาให้มีแต่อาหารชั้นยอดทั้งนั้นพี่น้องแจ่วเฮาแจ่วหวานพี่น้องแจ่วปลาแดกแจ่วปักเซแก้วปักเซแจ่วปักเซบ้านเฮาพี่น้องอันนี้แก้วปักซองอันนี้แจ่วปักซอง อันนี้ส่วนผสมที่ใส่น้ำตาลเลยครับแป้งนัวหมักพริกพี่น้องไปกับอันกระเทียมหมักพริกตำเข้ากันให้หมุนพี่น้องก็แล้วมาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันคือเก่าเนาะเฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายแตกนั่นแล้วเนาะขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ผู้ใดน้ำลายแตกไปเนาะแก้วปักเซเลยเนาะคนไทยกินนู่แจ่วซีอะไรแซ่บอยู่วะเคยกินอยู่ครับคุณนี่เพียงมาเพียงละคำเลยเนาะตัวเจียวหวานตัวเจียวหวานอันนี้แก้วปักซองเนาะน่าโตลองแก้วปักเซลองมาใส่พี่น้องคำที่สองเลยโอ้หักเนาะมองกระชอบ้านเฮานี่แก้วปักเซเป็นไรพลาดถึงเนาะไม่เห็นเป็นพี่น้องน้ำลายแตกรอบดึกยังไงเอ้าชมครับมันทำมันใหญ่ไม่น้อยแบบแซ่บเป็นคนละแบบเดี๋ยวปลาแดกกับแจ่วปักเซเนาะคักพี่น้องคักก็โทษขออภัยน้ำปูพี่น้องเนาะเด็ดให้น้ำลายแตกลายน้ำต้มก็เสียก็ง่วงน้อยแถวประเทศไทยนี่หายากไหมพี่น้องแถวในกรุงเทพเนาะมองซ้อนหายากที่สุดมันมีกับแพงมันเป็นน้ำมะพร้าวแต่ขอนแก่นคือใช่นี่แหละ
อืมเผ็ดคักน้องนี่อืมเออขนลุกอืมก็ได้เพียงละคำฮอดฮอดก็หูพี่น้องเลยตำป่วยผสมบักเซ่ปลาซองนี่นะผสมใช่กันบักเซ่กับปลาซองนี่ ผสมกันลองเบิ่งบ่ผสมกันพี่น้อง เอาลูกสอดเสยหน่อย พักปันยัง อู้ชันนี่เนาะอื้อหือชมแห้งรีพี่น้องในบัดนี้เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เสียบเสย แซ่บบ่เบิดจำพี่น้อง เบิ่ง หลาย ได้ อีก พ่วง ยังเป็นพ่วงเนาะ หลากหลายเนาะ ชมแห้งบ่ไหว กินมือหนา กินมื้อหน้าพี่น้องแล้วเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้องแล้วก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่เอามาฝากเพิ่นถือมาแต่ไกลเติบเลยนี่ดีกินเลยพี่น้องงามๆเนาะ อืม ใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ครับขอบใจเบิร์ดกุยคนเด้อพี่น้องก็ขอบใจ